ล่าสุดนะครับหนังสไปเดอร์แมนได้เปิดตัวมาแล้วนะครับคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมเดอะสไปเดอร์คนใหม่ถึงเป็นชายผู้นี้ครับทำไมสตูดิโอโซนี่นะครับแล้วก็ Amazon MGM Studio นะครับถึงเลือกนิโคลัส เคจมาแสดงเป็นสไปเดอร์แมนครับวันนี้นะครับผมไปสรุป3เหตุผลนะครับในมุมของสตูดิโอด้วยแล้วก็มุมของนักแสดงด้วยว่าทำไมสไปเดอร์นัวถึงต้องเป็นนิโคลัส เคจครับเหตุผลแรกนะครับความอินในหนังสไตล์ขาวดำครับเนื่องจากตัวละครสไปเดอร์นัวนะครับเกิดขึ้นในเมืองนิวยอร์กในยุค 30 นะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยอยู่ในยุค Great Depression ครับก็คือยุคที่มีเศรษฐกิจตกต่ำขั้นรุนแรงครับแล้วก็ผู้คนตกงานมากมายครับทำให้มีอาชญากรรมเยอะครับและด้วยยุคสมัยเป็นแบบนั้นนะครับมันก็ทำให้หนังในยุคนั้นเนี่ยเล่าเรื่องราวของมาเฟียบ้างเล่าเรื่องราวของอาชญากรรมซะเยอะนะครับทำให้นิโคลัส เคจเนี่ยหลงไหลหนังในยุคนั้นมากนะครับเขาไม่ได้พูดแค่ว่าเขาชื่นชอบในหนังยุคนั้นนะครับแต่เขาเนี่ยสามารถดึงการแสดงของตัวแสดงในยุคนั้นมาใช้ในปัจจุบันได้ครับโดยเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสไปเดอร์นัวเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของนักแสดงยุค 30 2 คนครับ Each performances, i.e. Robinson, Cagney, Bogart. ถ้าคุณได้ดูหนังของนิโคลัส เคจเนี่ยเขาจะมีการแสดงพลังงานแบบล้นๆนะครับ ซึ่งการแสดงแบบนี้เขาได้รับอิทธิพลมาจากหนังขาวดำที่เขาชื่นชอบนะครับประกอบกับเขาได้คิดค้นแนวทางการแสดงขึ้นมาใหม่นะครับที่เรียกว่านูโวซามาริครับ You got me waiting 30 minutes so you can make a personal phone call. เรียกง่ายๆนะครับแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือร่างทรงยุคใหม่ครับ Okay, let's run. ซึ่งเป็นสิ่งที่นิโคลัส เคจเนี่ยคิดขึ้นมาเองนะครับซึ่งแตกต่างจากนักแสดงทั่วไปในยุคปัจจุบันนะครับถ้าคุณเห็นนักแสดงทั่วไปในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นเรียนแบบพฤติกรรมตัวละครจากภายนอกใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนิโคลัส เคจเนี่ยเขาจะผลักดันตัวละครจากภายในครับ ดังจะเห็นตัวละครหลายๆตัวที่เขารับเล่นนะครับเขามีเทคนิคพิเศษโดยการใช้กลิ่นหอมบ้างนะครับในการผลักดันตัวละครที่เขาได้รับเล่นนะครับหรือบางเรื่องนะครับเขาก็ใช้รูปคำนะครับในการผลักดันตัวละครที่เขาได้รับเล่นนะครับแล้วเมื่อเขาได้มาอยู่ในชุดที่มีเสื้อโค้ทคลุมยาวนะครับแล้วก็ภายใต้หมวกปีกกว้างนะครับรวมถึงหน้ากากสีดำที่มีรอยเย็บหยาบๆนะครับทางสตูดิโอนะครับได้มองว่าตัวนิโคลัส เคจเนี่ยจะผลักดันตัวละครสไปเดอร์นัวเนี่ยให้น่าจดจำแล้วก็แปลกกว่านักแสดงคนอื่นๆอย่างแน่นอนครับ An existential crisis, if I'm honest. เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เหตุผลที่ 2 ครับแฟนพันธุ์แท้คอมิกครับตัวนิโคลัส เคจเองเนี่ยครับเขาถึงขั้นเปลี่ยนนามสกุลนะครับจากเดิมนะครับที่เขาใช้ชื่อนิโคลัสคิมคอปโปล่านะครับเปลี่ยนเป็นนิโคลัส เคจนะครับซึ่งเปลี่ยนตามตัวละครลุค เคจซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งใน Marvel Comics ครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังตั้งชื่อลูกของเขานะครับชื่อว่าคาร์เอลครับซึ่งเป็นชื่อจริงตามกำเนิดของตัวละครซูเปอร์แมนครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็เคยได้รับบทบาทเป็นซูเปอร์แมนซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งกำกับโดยทิมเบอร์ตันนะครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จครับเขาได้แค่ทดลองชุดนะครับแล้วก็มาแคสติ้งนะครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้ก็พับไปครับแล้วตัวนิโคลัส เคจเองเนี่ยครับเขาก็สักที่แขนเป็นรูป Ghost Rider ด้วยนะครับถ้าคุณเคยติดตามการแสดงของเขาเนี่ยคุณจะรู้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาเคยได้รับบทบาทแสดงเป็น Ghost Rider ครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายในการรับบทบาทนี้นะครับทีนี้พอเขาได้มีโอกาสรับบทบาทเป็นสไปเดอร์นัวเนี่ยครับหลังจากเขาได้ผ่านช่วงเวลาที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยกับหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับหรือว่าทำได้แค่ใกล้เคียงนะครับดังนั้นเมื่อโอกาสครั้งใหม่นะครับมาถึงเขาแล้วนะครับการรับงานเพื่อเงินอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ทางเลือกของเขาอีกต่อไปเพราะว่านิโคลัส เคจเนี่ยครับผ่านช่วงเวลายากลำบากจากหนี้สินล้นพ้นตัวมาแล้วนะครับ I paid them all back, but it was about $6 million. I never filed for bankruptcy. Work was always my guardian. ตอนนี้นะครับเขาสามารถเลือกรับหนังเรื่องใดก็ได้นะครับที่เขาชื่นชอบและหลงใหลจริงๆและมันตอบโจทย์กับชีวิตของเขาจริงๆครับด้วยความที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้คอมิกนะครับตัวละครสไปเดอร์นัวจึงเป็นตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ตัวแรกๆที่เขาเลือกที่จะรับบทนี้ครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อคนที่อยู่ในช่วงชีวิตที่พร้อมที่สุดนะครับในวัย62 ปี
เขาจะใส่ไม่ยั้งแค่ไหนกับตัวละครที่เขาหลงรักมานานครับ In the shade, I hear the sky begin to break. Every quiet heartache. ทีนี้มาถึงเหตุผลข้อที่ 3 ครับ เป็นเหตุผลสุดท้ายจากฝั่งสตูดิโอกันบ้างครับ นั่นคือการชุบชีวิตและฟื้นฟูหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ครับ เนื่องจากทางสตูดิโอโซนี่เนี่ยครับเขาประสบความสำเร็จไม่มากนักกับหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่อย่างมอร์บิอุสนะครับแล้วก็มาดามเว็บนะครับทางสตูดิโอนะครับจึงต้องการไม้ตายที่จะผลักดันหนังเรื่องใหม่แนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยให้มีกระแสนะครับให้มีคนดูเข้าชมเยอะๆนะครับดังนั้นเขาจึงต้องการนักแสดงที่เป็นของแท้จริงๆครับที่จะมาผลักดันตัวละครอย่างสไปเดอร์นัวให้ประสบความสำเร็จครับดังนั้นการเลือกนักแสดงอย่างนิโคลัส เคจอาจจะเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดครับเพราะเขาเป็นทั้งแฟนพันธุ์แท้คอมิกด้วยแล้วเขารู้วิธีในการเลือกใช้จังหวะน้ำเสียงของคนในยุค 30 นะครับเหมือนดึงคนยุค 30 เข้ามาในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ Oh my God, blaster. ดังนั้นสตูดิโอโซนี่จึงไม่มีเหตุผลใดอื่นครับที่จะไม่เลือกนักแสดงอย่างนิโคลัส เคจครับอีกทั้งเขายังได้ดีกรีระดับออสการ์ซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทางสตูดิโอเนี่ยต้องการให้ตัวสไปเดอร์แมนหรือว่าสไปเดอร์นัวคนใหม่เนี่ยเป็นคนที่จัดเจนต่อโลกครับไม่ใช่วัยหนุ่มที่มีความคล่องแคล่วมากมายครับมีบทบาทคือเป็นนักสืบนะครับแล้วก็มีนิสัยขวางโลกนะครับรวมทั้งยังอยู่ในช่วงที่ตกอับของชีวิตนะครับแล้วก็มีอดีตที่ขมขื่นซึ่งมันเข้ากับคาแรคเตอร์ของนักแสดงอย่างเคจพอดีนะครับดังนั้นการเลือกนิโคลัส เคจมาให้เสียงสไปเดอร์นัวก่อนอาจจะเป็นกลยุทธ์ของทางสตูดิโอก็ได้ที่จะลองทดลองกับนักแสดงคนนี้ก่อนว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับตัวละครสไปเดอร์นัวไหมและผลที่ออกมาครับเขาแย่งซีนตัวละครทุกตัวไปเลยครับนั่นคือแค่พากย์เสียงนะครับทางสตูดิโอเนี่ยเลยมั่นใจกับนิโคลัส เคจมากครับเดี๋ยวคุณลองไปดูเบื้องหลังแค่ท่าทางเขาในการพากย์เสียงสิครับว่าเป็นยังไงอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าสไตล์การแสดงนูโวซามานิกนะครับแปลง่ายๆคืออัญเชิญร่างทรงครับคุณดูท่าทางเขาดิ Is that all you got? You gonna fight or you just bumping gums, you hard-boiled turtle slapper? โอเคครับนี่ก็คือ 3 เหตุผลนะครับที่ทำไมสไปเดอร์นัวต้องเป็นนิโคลัส เคจครับแต่ว่าในสไปเดอร์นัวเนี่ยยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับอย่างเช่นเรื่องของภาพนะครับอย่างที่เขาโปรโมทมาว่าจะมีให้รับชมทั้งภาพสีแล้วก็ภาพขาวดำนะครับที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือภาพขาวดำนะครับคุณอาจจะได้เห็นเท็กเจอร์หยาบๆนะครับเป็นเม็ดทรายเล็กๆเหมือนในหนังฟิล์มนัวในยุค 30 แบบที่ผมทำให้ดูนะครับแล้วคุณก็อาจจะได้เห็นการจัดแสงไฟแบบไฮคอนทราสต์นะครับก็คือเล่นกับแสงจ้าที่สว่างมากนะครับแล้วก็เล่นกับความมืดที่มืดจริงๆนะครับคือให้มันคอนทราสต์กันเหมือนในฉากนี้ครับอันนี้แหละครับมันจะเป็นโทนในยุค 30 หรือยุคหนังสไตล์คลาสสิกในหนังขาวดำนะครับคือเล่นกับแสงเงาที่มันไฮคอนทราสต์มากนะครับเอาละครับสำหรับคุณนะครับคิดว่านักแสดงอย่างนิโคลัส เคจเนี่ยเหมาะไหมกับการแสดงเป็นสไปเดอร์นัวคนใหม่นะครับหรือว่ามีคนอื่นที่เหมาะมากกว่านี้นะครับคุณก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้อย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบกันไปเท่านี้นะครับเป็นการวิเคราะห์สั้นๆนะครับที่ให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมต้องเป็นนักแสดงคนนี้ที่จะมารับบทเป็นสไปเดอร์นัวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ